ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาก็เกิดฝนตกลงมาต่อเนื่องค่ะทำให้เกิดดินสไลด์ในพื้นที่หมู่ 6 ตำบลยะรมลงสู่คลองยะรมต้นน้ำปัตตานีค่ะเป็นแนวยาวหลายเมตรทีเดียวแล้วก็มีความเสี่ยงจะกระทบต่อบ้านเรือนประชาชนริมตลิ่งด้วยทางด้านร้อยตำรวจเอกสิทธิพงษ์เหมกุสุมานายกองค์การบริหารส่วนตำบลยะรมก็สั่งการค่ะให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบพบบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบ10หลังคาเรือนก่อนที่จะนำผ้ายางมาคลุมพื้นที่ดินสไลด์เพื่อป้องกันน้ำซ้อตลิ่งเพิ่มเติมแล้วก็เตรียมเสนอการก่อสร้างกำแพงป้องกันตลิ่งทรุดในระยะยาวด้วยค่ะ